안녕하십니까. สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ 방금 드는 생각은 말씀 집회를 폐하고 찬양 집회로 계속 했으면 좋겠다 그런 생각을 했습니다. เมื่อกี้ข้าพเจ้าคิดแต่แล้วว่าเราจะปิดเพราะสอนเพราะฉะนั้นผมก็จะเราลงเพลงต่อดีไหมเนี่ย 그러면서 한국에 동탄 교회가 있습니다. 동탄 ที่เกาหลีมีคริดจักรหนึ่งนะครับคริดจักรชื่อตงทานนะครับ 어르신들을 집회하는데 오전 7시 반에서 8시 반까지 모이는데 한 60명 모입니다. 그리고 60대, 70대, 80대, 90대 노인들이 모입니다. คือว่าที่คริดจักรนั้นเป็นการประกาศพิเศษตั้งแต่ 7시 반부터 ตั้งแต่7โมงเช้าถึง9시까지 7시 반부터 8시 반까지 찬양을 드립니다. 7โมงครึ่งถึง8โมงครึ่งก็มีแต่ลงเพลงอย่างเดียว 1시간 동안 찬양을 드립니다. ชั่วโมงหนึ่งจัดลงเพลงด้วย 방금 그 이와 같은 찬양입니다. ก็พูดถึงที่เราจะเมื่อกี้เคยมาแล้วนะครับ 그래서 방금 전에 말씀 집회를 하고 찬양 집회가 어떤가 그런 생각을 했습니다. เลยปีการสอนแล้วก็จะลงเพลงด้วยกันดีกว่า 그래도 준비한 말씀을 해야죠. ก็อย่างไรก็ตามนะครับเราเตรียมแล้วต้องทำก็ดีกว่าใช่ไหมครับ 저는 지난 시간에 사도 바울 일행의 2차 전도여행의 일부를 살펴봤습니다. แล้วเมื่อตอนเย็นนะครับจะให้สังเกตดูในการประกาศของอาจารย์เปาโลนะครับครั้งที่สอง 사도 바울은 바나바에게 우리가 주의 말씀을 전한 각 성으로 다시 가서 형제들이 어떠한가 방문하자고 하였습니다. คือว่าอาจารย์เปาโลเสนอให้เป็นบาราบัสนะครับว่าสิ่งที่เราเคยเยี่ยมแล้วประกาศที่นั้นก็ว่าเป็นยังไงและเยี่ยมที่นั้นด้วย 1차 전도여행지를 다시 가서 말씀을 전했습니다. ก็พูดถึงที่ครั้งที่สองก็ไปที่ครั้งแรกที่ประกาศแล้วว่าจะให้สอนต่อนะครับ 그리하여 교회가 믿음이 더 굳건해지고 หลังจากนั้นจะความเชื่อที่ยืนมั่นและแข็งแรงขึ้นนะครับ 믿는 성도의 수가 날마다 늘어났었습니다. ก็ผู้เชื่อใหม่ที่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ 사도 바울 일행은 계속해서 1차 전도여행지를 방문하고자 แท้ 하였으나 จริงเป็นพวกอาจารย์เปาโลนั้นอยากจะให้เยี่ยมเยียนเป็นประกาศที่ครั้งแรกเคยมาก่อนนะครับ 성령께서 그 길을 막으시고 그러면요. 허용하지 않았습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ปิดทางและไม่อนุญาตนะครับ 환상 속에 마게돌라 사람이 나타났습니다. อยู่ในความฝันนั้นนะครับเป็นคนมาเกโดเนียจะขึ้นมาให้กับพวกอัครทูตเปาโลนะครับ 마게돌라로 건너와서 우리를 도우라. จงข้ามมาถึงมาซิโดเนียนะครับก็ช่วยเรา 사도 바울 일행은 하나님께서 저 사람들에게도 복음을 전하라는 뜻으로 받아들였습니다. คือว่าอาจารย์เปาโลเพื่ออาจารย์เปาโลนั้นเขาเข้าใจว่าข้ามไปที่ประกาศที่นั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 드로아에서 배를 타고 가자. 마게도냐 지역으로 갔습니다. เขาจะท่าเรือจะลงเรือไปถึงที่มาซิโดเนียนะครับ 마게도냐의 첫성 빌립보에서 일어난 구원의 역사에 대해서 살펴보았습니다. เมื่อเย็นนะครับเราจะบทเรียนสังเกตดูนะครับว่าที่นี่เป็นเกิดขึ้นที่ในเมืองฟิลิปปีนะครับ 두 번째 시간으로 데살로니카에서 일어난 구원의 역사와 베레아 성도들에 대해서 살펴보기를 원합니다. ก็ครั้งที่สองนั้นอยากจะดูเป็นการเกิดขึ้นที่ในเมืองเทสซาโลนิกาและเบเรียสนะครับ 17장 1절에는 사도 바울 일행이 암비볼리와 아볼로니오로 다녀갔습니다. ในกิจการนี้บทที่17นะครับเขาจะข้ามไปที่ 아볼로니.
อ่ะ 17장. เป็นอัปปีโบลีและเขาถึงมาอัปโลเนียนะครับ 데살로니가에 이르니 거기 유대인의 회당이 있었습니다. ถึงมาเมืองเทสโลนิกานะครับก็ที่นั่นมีธรรมศาลาของเช่าอยู่นะครับ 바울은 관례대로 유대인의 회당에 들어갔습니다. ก็สิ่งที่เขาเคยมาทำแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่ธรรมศาลานะครับ 사도 바울은 새 안식일 즉 3주 동안 성경을 가지고 가르쳤습니다. คือในที่นั้นจะให้สอนในเมืองเทสโลนิกาแค่อยู่3 อาทิตย์นะครับ 예수 그리스도에 대한 복음을 전했습니다. คือว่าตอนนั้นที่เรื่องราวของพระคริสต์จะให้กับเมืองเทสโลนิกานะครับ 그리스도께서 하나님 곧 아버지의 뜻을 따라 온전히 순종하셨습니다. คือว่าพระคริสต์จังเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระบิดานะครับ 우리를 이 약한 세대에서 건지시려고 이 땅에 오셨습니다. พระองค์ทรงจะเสด็จลงมาเพื่อพ้นจากยุคที่ชั่วร้ายนะครับ 예수 그리스도께서 우리의 죄를 계속하기 위하여 자기 몸을 พ 들이셨습니다. ระองค์ทรงถวายพระกายของพระองค์นะครับเพื่อให้เราไถ่บาปของเรานะครับให้ไถ่บาปของเรานะครับ 사람이 의롭게 되는 것은 율법의 행위가 아니고 มนุษย์เราที่ชอบทำได้โดยทั้งการกระทำปฏิบัติตามของพระราชบัญญัติก็ไม่ใช่นะครับ 오직 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 의롭게 됩니다. คือว่าชอบทำได้โดยเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ 율법의 행위로는 의롭다 할 육체가 없습니다. ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินั้นเราไม่สามารถชอบทำได้ในเนื้อหนังนะครับ 율법을 따라 모든 물건이 피로써 정결케 됩니다. คือว่าตามที่พระราชบัญญัตินั้นคือสาได้โดยโรยของพระองค์นะครับ 따라서 피 흘림이 없은즉 죄사함이 없습니다. ถ้าไม่มีการโลหิตไหลออกมานั้นไม่มีการทายนะครับไม่มีการอภัยโทษนะครับ 오직 예수 그리스도의 피로 영원한 속죄를 이루셨습니다. คือว่าการอภัยบาปชั่วนิรันดร์โดยโลหิตของพระเยซูเท่านั้นนะครับ 그러나 그리스도께서 회를 받으시고 แต่พระเยซูคริสต์จะรับโทษนะครับ 장사 진행가 되었다가 ให้โศกไปพระโศกไปนะครับ 죽은 자 가운데 다시 살아나셨습니다. พระองค์ทรงจะขึ้นจากความตาย 이 예수가 바로 그리스도입니다. คือเป็นพระเยซูคือว่าเป็นพระคริสต์นะครับ 고린도전서 15장 3절에는 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으시고 คือว่าพระองค์ทรงยอมสู้สิ้นพระชนม์เพื่อให้เราตามที่พระคัมภีร์ไว้แล้ว 장사 진행바 되셨다가 성경대로 다시 사흘 만에 살아나셨다고 기록하고 있습니다. และงานศพแล้วนะครับและก็ตามที่พระคำของพระเจ้าในวันที่3จะขึ้นจากความตายนะครับ 친히 나무에 달려 그 몸으로 우리 죄를 담당하셨습니다. พระองค์ทรงขึ้นในไม้กางเขนนะครับและการเวทความบาปของเราทุกอย่างในพระกายของพระองค์ 우리로를 말미암아 죄에 대해서는 죽고 의에 대해서 살게 하셨습니다. คือว่าเรานั้นจะตายต่อบาปนะครับแต่จะรอดคือในความชอบธรรมนะครับ 이것이 하나님께서 우리에게 베풀어 주신 은혜입니다. นี่คือเป็นพระคุณของพระองค์ประทานมาจากพระคุณจากพระองค์พระคุณมาจากพระองค์นะครับ 이 은혜를 믿음으로 말미암아 구원을 받습니다. คือว่าเราได้รับความรอดโดยความเชื่อเท่านั้นนะครับ 이것은 하나님의 선물입니다. นี่คือเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้านะครับ 데살로니가 전서 4장 14절에는 우리에게는 소망이 있습니다라고 기록하고 있습니다. เรามีความหวังนะครับ 그래서 우리는 슬퍼하지 않습니다. เลยเราไม่มีการสาวนะครับ 예수께서 죽으셨다가 다시 살아나셨기
때문입니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์ยอมสูญสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นจากความตายแล้วนะครับ 예수 안에서 자는 자들은 คนที่นอนในพระคริสต์นั้น 하나님께서 그와 함께 다시 데리고 오실 것입니다. เมื่อพระองค์ทรงเสด็จมานั้นเมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาด้วยกันกับพระเยซูนะครับ 주께서 강림하실 때에 살아남은 자도 있을 것입니다. แม้พระองค์ทรงเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ 그러나 자는 자들보다 결코 앞서지는 못합니다. แต่เขาไม่ได้เส้นในที่ยังนอนหลับไปนะครับ 호령과 천사장의 소리와 하나님의 나팔 소리가 울릴 것입니다. เสียงของทุกสวรรค์และเสียงของเพลงของพระเจ้าด้วยนะครับ 그때 주님께서 친히 하늘로부터 강림하실 것입니다. ในวันนั้นพระองค์ทรงเสด็จลงมานะครับ 그래서 그리스도 안에서 먼저 죽은 자들이 일어나고 คือว่าคนที่ตายไปก่อนในพระเยซูเขาขึ้นมาจากความตายนะครับ 우리 살아남은 자들도 그들과 함께 구름 속으로 끌어 올려질 เรา 것입니다. ยังมีชีวิตนั้นเป็นเปลี่ยนแปลงไกลนะครับแล้วก็ขึ้นไปฟ้าอากาศนะครับ 그리해서 공중에서 주를 영접할 것입니다. แล้วเราจะต้อนรับพระองค์อยู่ในฟ้าอากาศนะครับ 이후에 우리가 항상 주와 함께 영원히 있을 ตั้ง 것입니다. แต่ต้นไปเราอยู่กับพระองค์เสมอนะครับ 우리는 구원받은 후 이렇게 고백합니다. แต่เมื่อเราได้รับความรอดแล้วและสารภาพว่านะครับ 이제 우리도 그리스도 함께 십자가에 못 박혔다. เราตายด้วยกันกับในกางเขนของพระเยซูนะครับ 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니다. ตั้งแต่ต้นไปชีวิตของเราเป็นที่ไม่ได้ของเรา 오직 내 안에서 그리스도께서 사신 것이다. คือว่าพระคริสต์ดำรงอยู่กับชีวิตของเราเองนะครับ 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 ต่อไปนี้เราจะยังมีชีวิตเหล่านั้น 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 몸을 버리신 พระองค์ทรงรักเพื่อเรานะครับและพระองค์ทรงเสียสละให้แก่เรา 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이다. ชีวิตของเรานั้นก็ต้องโดยมีการมีความเชื่อที่ยืนมั่นในพูดของพระเจ้านะครับ 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이다. คือว่าเรามีความเชื่อในพระบุตรของพระองค์นะครับ 바울을 이루는 그 빌립보에서 많은 고난과 능력을 당하였습니다. เมื่อพวกเปาโลนั้นจะมีความลำบากและความทุกข์ทรมานในเมืองฟิลิปปีนะครับ 그러나 데살로니가에 와서 하나님을 힘입어서 และเขามาถึงที่เป็นเทสโลนิกานะครับ 많은 싸움 중에 또 하나님의 복음을 전했습니다. เขาจะสงครามไฟวิญญาณและประกาศเข้าโปรเซสโดยวิธีของพระองค์นะครับ 데살로니가의 그 말씀을 전하게 될 때에 아첨의 말이나 탐심의 탈을 쓰지 않았습니다. เมื่อประกาศที่นั้นที่ว่าเราไม่ได้เป็นตาหนาและให้เกียรติที่สิ่งที่ไม่ดี 사람에게 영광을 구하지 않았습니다. เราสังหารสิไม่ได้ขอร้องสังหารสิของมนุษย์ครับ 하나님의 영광만 구하면서 복음을 전했습니다. เราจะต้องการที่ทูลขอพระสิริของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ 우리의 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘게 하셨습니다. เราให้ชื่นชมของพระเจ้าเท่านั้นชีวิตของเราให้ชื่นชมพระเจ้าของเท่านั้นนะครับ 유모가 자기 자녀를 기름과 같이 하였고 คือว่าที่ว่าแม่เลี้ยงนะครับแม่เลี้ยงเหมือนที่เลี้ยงลูกของเขาเอง 아버지가 자기 자녀에게 하듯 권면하고 위로하고 경계했습니다. แม่บิดาให้นุ่นใจและเตือนให้เป็นลูกของตนนะครับ 하나님의 복음뿐만 아니라 แม้เป็
เป็นพระคิดที่คุณของพระเจ้าเท่านั้นก็ไม่ใช่ 자기 목숨까지도 주기를 기뻐했습니다. คือว่าให้เขาถวายชีวิตของเขามอบชีวิตด้วยนะครับ 사도 바울은 밤낮으로 일하면서 하나님의 복음을 전했습니다. แม้ท่านเปาโลเองนะครับเขาจะทำงานด้วยและประกาศด้วยนะครับในชีวิตของเขา 사도행전 17장 4절에는 그 결과 구원의 역사가 일어났습니다. หลังจากนั้นมีเกิดขึ้นที่มาได้รับความรอดไปเรื่อยๆนะครับ 유대인들과 경건한 헬라인의 큰 무리도 믿었습니다. แม้ชาวยิวก็ตามนะครับแต่มีคนที่สัตย์ซื่อในกรีกก็เชื่อด้วยนะครับ 많은 귀분들도 믿었고 มันมีผู้หญิงที่ตำแหน่งสูงก็เชื่อนะครับ 그들 모두가 바울과 신라를 따랐습니다. ทั้งที่นั้นที่เชื่อในพระเยซูทุกคนนั้นเขาจะตามอาจารย์เปาโลและซิลาสนะครับ 따른다는 것은 하나님 말씀에 온전히 순종한다는 것입니다. คือว่าติดตามนั้นคือเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ 따른다는 것은 기존의 삶의 방식에서 온전히 회개했다는 뜻입니다. คือว่าติดตามนั้นคือเขาจะกลับใจเป็นชีวิตเก่านะครับ 따른다는 것은 주님의 뜻대로 산다는 것입니다. คือตามนั้นที่การดำเนินชีวิตเขาว่าเชื่อฟังพระพระทัยของพระเจ้านะครับ 17장 5절에는 그러나 유대인들이 시기하였고 แต่ชาวยิวใจอิจฉาให้พวกเปาโลนะครับ 저자의 어떤 불량한 사람들을 데리고 왔습니다. ก็มีคนหนึ่งที่คนจนก็พามาหาเขา 때를 지어서 성을 소동케 했습니다. และพวกเขามีกลุ่มต่างๆที่ว่าว่อนไหวในเมืองที่นั่นครับ 아마 사도 바울이 야손의 집에 숨어 있을 것이라고 생각하고 야손의 집을 침입했습니다. คือว่าเป็นบ้านของยาโซนนะครับพวกเปาโลอยู่ที่นั่นและเขาทำลายที่บ้านที่นั่น 사도 바울을 찾았지만은 바울을 발견하지 못했습니다. แต่ก็ไปหาพวกที่คนที่ไม่ดีนะครับแต่เขาจะหาพวกเปาโลไม่ได้ 아마 바울 대신에 그 야손의 집에 있는 야손과 그 형제들을 읍장들 앞으로 끌고 갔습니다. และเป็นเจ้าของบ้านที่นั่นและญาติพี่น้องของเขาพาไปที่ต่อหน้าข้าราชการ 읍장들이 이렇게 소리쳤습니다. และเขาบอกว่า 천하를 어지럽히던 이 사람들이 여기도 이르렀다. คือว่าเขาจะว่านไหวที่หลายเองมาถึงเราแล้ว 야손이 그들을 맞아들였고 คือว่ายาโซนีต้อนรับให้พวกเขา 이 사람들이 다 가이사의 명을 거역하였고 เขาจะต่อต้านเป็นคำบัญชาของไกซาสนะครับ 다른 임금 즉 예수라 하는 이가 있다라고 주장한다라고 고소했습니다. เขาจะกล่าวเป็นพระเยซูเป็นกษัตริย์ของพวกยิว 17장 8절에는 그리하여 무리와 읍장들이 이 말을 듣고 소동하였습니다. และหลายคนที่ได้เรื่องเราและเขาจะว่านไหวขึ้นนะครับ 그들은 야손과 그 나머지 사람들 옥에 가두고 그 후에 그들을 보석금을 받고 놓아주었습니다. คือเขาจะทุกเฝ้าที่บ้านของเขานะครับ และทีหลังที่เขาปล่อยไปที่ลำนอนก่อนนะครับ 우리는 사도 바울이 복음을 전할 때 유대인들도 믿고 헬라의 귀분들도 많이 믿었다라고 방금 전했습니다. เมื่อพวกของอาจารย์เปาโลนะครับจะประกาศให้กับแม้หลายคนทั้งหลายทั้งที่ผู้หญิงที่ตำแหน่งสูงด้วยและมีหลายคนนะครับ 분명 구원의 역사가 있었습니다. คือว่าเกิดขึ้นในความรอดที่มาหลายพวกนะครับ 그러나 구원의 역사가 있는 곳에 사단도 역사합니다. แต่คือขึ้นมาเรื่องนั้นจะขึ้นมาอีกเป็นมันสถานด้วยนะครับ 구원의 역사가 막 일어나려고 하면은 사단이 이를 방해하는 것입니다. เมื่อจะเป็นขึ้นมาในประวัติศาสตร์ของพระเยซูนั้นมันซาตานก็ทำลายด้วยนะครับ 사단은 하나님의 영광을 가리고
มันสถานที่ให้สอนไว้พระสิริของพระเจ้านะครับ 사단은 빛으로 오는 것을 필사적으로 막으려 합니다. เขาจะปิดการเป็นแสงสว่างของพระเจ้านะครับ 사단은 구원의 역사가 일어나는 것을 방해한다는 것입니다. ก็คือว่าเขาจะต่อต้านที่เกิดขึ้นในเกิดพ้นในเรื่องเข้าประเสริฐของพระองค์ขยายไปนะครับ 어둠의 세력이 빛을 두려워하기 때문에 คือว่ามีอำนาจของความมืดจะกลัวแสงสว่างนะครับ 하나님께로 돌아오는 것을 그들은 싫어합니다. เขาจะไม่ชอบกลับโยนกับพระเยซูนะครับ 우리는 다음과 같은 교훈들을 얻을 수 있습니다. เราเรียนมีรู้ว่า 우리에게 영적 분별력이 필요합니다. เราต้องการที่อะไรที่ถูกต้องในวิญญาณนะครับ 구원의 역사가 진행될 때 어려움이 발생할 수 แม้ 있습니다. มีคนที่เชื่อในพระเยซูแล้วมีเกิดขึ้นจากความลำบากด้วยนะครับ 단순히 어떤 인간적인 문제가 아니고 คือว่านี่เป็นบ้านะคือเป็นติดเนื้อหนังเท่านั้นก็ไม่ใช่นะครับ 이 사단이 사람들을 도구로 삼아서 방해하기도 합니다. มันสถานใช้วิธีการของมนุษย์และต่อต้านการเข้าประเสริฐของพระองค์ขยายไปนะครับ 모든 상황을 영적인 눈으로 바라봐야 합니다. ในสถานการณ์ทุกอย่างที่เราเป็นสายตาของวิญญาณนะครับ 하나님의 지혜가 참으로 เรา 필요합니다. ต้องการที่พระปัญญาของพระองค์นะครับ 두 번째는 굳건한 믿음과 인내가 필요합니다. เรามีความเชื่อที่ยืนมั่นและอดทนด้วยนะครับ ต้องการอดทนด้วย 구원의 역사가 클수록 사단의 방해도 거실 수가 있습니다. แม้มีขึ้นมามีคนที่เชื่อมาใหญ่ขึ้นนะครับ แต่การต่อต้านของมารซาตานก็แรงเหมือนกัน 우리가 굳센 믿음과 인내로서 그들과 맞서야 됩니다. เราจะต่อสู้กับมารซาตานที่ความเชื่อที่ยืนมั่นและอดทน 그런 고난 속에서도 복음을 멈추지 않아야 합니다. แม้เราความทุกข์อย่างลำบากนั้น เราไม่ได้หยุดไว้เข้าโปรเซสขยายไปนะครับ 우리에게 맡겨진 사명을 잘 감당해야 합니다. คือว่าเราต้องยอมรับที่พระองค์ทรงทุกเลือกให้เราทำอะไรนะครับ 어찌 보면 사단의 방해는 การต่อต้านของมารซาตานนั้นนะครับ 우리가 올바른 길을 가고 있다는 증거입니다. การต่อต้านของมารซาตานนี้อีกอย่างหนึงเป็นหลักฐานยืนยันที่เราทางของเราถูกต้องแล้วนะครับ 기도와 말씀으로 우리는 무장해야 합니다. เราต้องเตรียมพร้อมกับอธิษฐานและพระวจนะของพระเจ้านะครับ 가장 강력한 무기는 기도입니다. คือเอาที่ดีของเราคืออธิษฐานกับพระเจ้า 기도는 하나님과 관계를 든든히 하고 อธิษฐานกับพระเจ้านั้นเราความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพระเจ้านะครับ 기도는 영적인 힘을 얻는 통로인 것입니다. การอธิษฐานคือเรามีทางผ่านพลังของวิญญาณนะครับ 또한 하나님의 말씀을 바로 알아야 됩니다. เราก็ต้องรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยนะครับ 하나님 말씀은 우리를 진리 가운데로 굳게 세우는 것입니다. ก็พระวจนะของพระเจ้านั้นจะให้เรายืนมั่นในความจริงนะครับ 하나님의 말씀은 사단의 거짓말에 속지 않게 하는 것입니다. พระวจนะของพระเจ้านั้นให้เราไม่หลงหลวงคำตรัสคำพูดของมารซาตานนะครับ 구원의 역사는 하나님의 뜻대로 이루어질 것입니다. แม้มีขึ้นในแต่ละความร้อนนั้นจะตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 사단의 역사는 그것을 잠시 더디게 할 수는 있지만은 มารซาตานนี่ทำไรเรื่องนั้นจะอาจจะหยุดไปบางส่วนและสำเร็จช้านะครับ 구원의 완성을 막을 수는 없습니다. เขาจะบอกคือเขาจะไม่อนุญาตที่เรียบร้อยสำหรับคนที่ได้รับความรอดนะครับ 왜냐하면은 เพราะว่าอะไรครับ 예수 그리스도께서 십자가에서 사단을 이기셨기 때문입니다. เพราะพระเยซูคริสต์จะชนะกับไม้กางเขนของพระเยซูนะครับ 이 승리를 붙들고
믿고 나아갈 때에 두려움이 없습니다. เมื่อเราจะยึดมั่นความเชื่อนี้เราไม่มีเกรงกลัวนะครับ 데살로니가 교회 성도들은 ที่ธรรมิกชนของเทสโลนิกานะครับ 데살로니가 전서 2장 13절에 하나 말씀을 받는 태도가 달랐습니다. เขาได้รับการพระวจนะของพระเจ้าจะไม่เหมือนของที่อื่นนะครับ 말씀을 받을 때 사람의 말로 받지 않았습니다. เมื่อเขาได้รับการพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ได้มาจากคำตรัสของคำพูดของมนุษย์นะครับ 그들은 진정으로 하나님 말씀으로 받았습니다. คือเขาได้รับการโดยพระวจนะของพระเจ้า 이 점이 가장 중요하다라고 생각합니다. นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ 단순히 지식으로 받지 않았고 เขาได้รับการไม่ได้เป็นความรู้นะครับ 살아계신 하나님의 음성으로 받았습니다. คือว่าเขาที่สุรเสียงของพระองค์ที่ประชุมอยู่นะครับ 우리는 เขาได้รับการสุรเสียงของพระองค์ที่ประชุมอยู่นะครับ 하나님의 말씀을 받는 태도는 어떻습니까? ดังนั้นชีวิตของเรานั้นต่อได้สุรเสียงของพระองค์ยังไงครับ 데살로니가 성도들은 완전한 회심이 있었습니다. ก็ถ้ามีกระชอนของเทสโลนิกานั้นเขามีการกลับใจจริงๆนะครับ 그들은 자기들이 섬기던 우상을 과감히 버렸습니다. เขาจะทิ้งที่เคารพของเขา 살아계신 하나님께로 완전히 돌이켰습니다. เขาโยนกับพระเยซูนะครับ 우리 삶의 주인이신 주 예수께로 완전히 돌아왔습니다. เขาจะกลับใจที่สิ่งที่เจ้าในชีวิตของมนุษย์นะครับ 그들의 과거의 삶에서 모든 것을 정리했습니다. เขาจะทิ้งในชีวิตอดีตนะครับ 우리의 회심은 어떻습니까? แต่กลับใจของเราจะถึงแค่ไหนนะครับ 우리는 우상들을 완전히 버렸습니까? เราจะทิ้งลูกเคารพของตัวเองทั้งหมดไหมครับ 하나님보다 우선시하는 것이 우상입니다. ลูกเคารพคืออะไรที่สิ่งใดที่ล้ำมากกว่าพระเจ้าคือเป็นลูกเคารพนะครับ 데살로니가 성도들은 믿음과 소망 가운데 살았습니다. ถ้ามีกระชนของเทสโลนิกาเขามีความเชื่อและความหวังในพระคริสต์ในความการดำเนินชีวิตนะครับ 그들은 입으로만 믿는 것이 아니었습니다. เขาเชื่อแต่ไม่ได้คำพูดเท่านั้น 살아계시고 참되신 하나님을 진정으로 믿었습니다. เขาจะรับใช้พระองค์ทรงประชุมอยู่นะครับ 그들은 예수 그리스도를 기다리는 소망 가운데 살았습니다. เขานั้นที่มีความหวังรอพระเยซูคริสต์เสด็จมานะครับ 우리의 믿음과 소망은 어떻습니까? ดังนั้นความเชื่อและความหวังของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ 데살로니가 전서 1장 3절에는 너희의 믿음의 역사와 คือว่าหนึ่งเทสโลนิกาบทที่1ข้อ3ว่า 사랑의 수고와 우리 주 예수 그리스도에 대한 소망의 인내를 우리 하나님 아버지 앞에서 끊임없이 기억했다라고 기록하고 있습니다. พวกท่านที่มีจำไว้ว่าความเชื่อและการทำงานอยู่ในความหวังและอดทนนั้นเราจำไว้ทุกอย่าง 첫째 데살로니가 성도들은 믿음의 역사가 있었습니다. คือว่าถ้ามีกระชอนของเทสโลนิกานั้นมีประวัติศาสตร์ขึ้นในความเชื่อนะครับ 그 믿음이 행동으로 나타났다는 의미입니다. ความเชื่อของเขานี้ขึ้นมาในปฏิบัติธรรมในชีวิตของเขา 성도들은 우상에서 완전히 떠났습니다. คือถ้ามีกระชอนนั้นเขาจะล่าออกจากลูกเคารพของเขาทั้งอย่างทุกอย่าง 살아계신 하나님의 사람으로서 변화되었습니다. 믿음의 삶이 완전히 바꿔졌습니다.
ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนแปลงในความเชื่อนะครับและเขาจะปฏิบัติพระเจ้าปฏิบัติพระเจ้านะครับ 그들은 말씀대로 살고자 하는 행동이 있었습니다. เขามีปฏิบัติตามที่พระวจนะสั่งให้เขา 데살로니가 성도들은 사랑의 수고가 있었습니다. ก็ถ้ามีการชนที่นั่นก็เขามีรับใช้ในความรักนะครับรับใช้ของความรักนะครับ 수고라는 자는 단순히 노력만이 아닙니다. คือความพยายามรับใช้นี่คือไม่ได้เป็นความพยายามเท่านั้นนะครับ 고통을 감수하고 เขาจะยอมรับเป็นความเจ็บป่วย 애쓰는 헌신적인 노력을 뜻합니다. และความพยายามที่เสียสละและถวายด้วยนะครับ 사랑은 편안하고 안락한 상태에서 이루어지는 것은 아닙니다. คือว่าสำเร็จในความรักนั้นที่สิ่งที่เกิดขึ้นในเงียบและสันติภาพเท่านั้นก็ไม่ใช่นะครับ 아마 데살로니가 성도들은 당시 사회에서 예수를 믿는다는 것으로 환영받지 못한 그리스도인이었습니다. ก็พูดถึงในสมัยนั้นท่านมีข่าวของเทสโลนิกานะครับคือในเวลานั้นสังคมของเขาไม่ยินดีกับเขาคือคริสเตียนนะครับ 그러나 그들은 서로 돌보고 แต่เขานั้นจะเป็นช่วยกันซึ่งกันและกันช่วยดูแลกันซึ่งกันและกัน 이웃에게 사랑을 베풀고 เขาจะกับความรักให้เป็นเพื่อนบ้านนะครับ 많은 수고를 하였습니다. และพยายามต่อสู้เสียสละให้เพื่อเขา 그들의 어떤 사랑은 행동으로 나타났습니다. ความรักของเขานั้นจะขึ้นมาในแอคชั่นของเขา 그들의 사랑은 자신을 드리는 헌신과 희생으로서 나타났습니다. ความรักของท่านมิกาชนของเทสโลนิกานะครับเขาจะถวายตัวของเขาและเสียสละด้วยนะครับ 데살로니가 성도들은 우리 주 예수 그리스도에 대한 소망의 인내가 있었습니다. ท่านมิกาชนนั้นเขามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าและอดทนด้วยนะครับ 복음을 받아든 이후에 많은 환란과 박해를 겪었습니다. แม้เขาได้รับการเข้าโปรเซสของพระองค์และหลังจากนั้นเขาความทุกข์กับคู่แม้งด้วยนะครับ 그런 어려운 상황 속에서도 믿음을 포기하지 않은 것은 แม้ความทุกข์ยากลำบากนั้นเขาไม่ได้ทิ้งความเชื่อของเขา 다시 오실 주님에 대한 소망이 있었기 때문입니다. เขาไม่ได้ทิ้งความเชื่อของเขานั้นเขามีความหวังที่ชัดเจนในชีวิตของเขานะครับ 주님과 영원히 함께 살 것을 소망 가운데 이런 모든 어려운 것들을 견뎌냈습니다. คือว่าเขาที่อยู่ดำรงกับพระเยซูชั่วนิรันดร์นี่คือเป็นความหวังของเขานำให้อดทนได้นะครับ 소망의 인내는 흔들리지 않는 굳건함을 주었습니다. การอดทนของความหวังนั้นไม่มีการหวั่นไหวนะครับให้เขามีความเชื่อที่ยืนมั่นนะครับ 17장 10절을 살펴보는 베레아의 본을 보겠습니다. ก็คือว่าเป็นกิจการบทที่17ข้อ10นะครับ 밤에 형제들이 곧 발과 신라를 베레아로 보냈습니다. คือว่าเมืองเทสโลนิกานั้นนะครับอยู่ในกลางคืนพี่น้องท่านมิกาชนเทสโลนิกานั้นเปาโลและซิลาสส่งไปให้เปเรียสนะครับ 사도 바울은 다시 유대인의 회당에 หลั 들어갔습니다. งจากเขาถึงที่เปเรียสแล้วนะครับเขาจะเข้าไปในธรรมศาลาของชาวยิวนะครับ 베레아에 있는 사람들은 데살로니가에 있는 사람들보다 더 너그러웠습니다. ที่นี่ข้อที่11ว่าชาวเมืองนั้นสุภาพกว่าชาวเมืองเทสโลนิกาด้วยเขาได้รับพระวจนะด้วยความเต็มใจและคันดูพระคำทุกวันหวังจะรู้ว่าขอความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่ 그들은 간절한 마음으로 말씀을 받았습니다. 그들은 이 말씀이
그러한가 하여 날마다 성경을 상고했습니다. คือเขาว่าเขาไม่เหมือนที่เธสโลนิกานะครับแล้วก็เขาจะต้องการที่เผ่าเดียวพระวจนะของพระเจ้าด้วยทุกวันนะครับ 방금 읽은 대로 베레아 사람들은 너그러운 마음, 즉 열린 마음과 겸손한 마음 자세를 가졌습니다. คือว่าคนที่มีพวกเบเรียสนะครับเขาเป็นที่เปิดใจและถ่อมใจด้วยนะครับ 베레아 사람들에게 복음이 전해졌습니다. คือว่าเขาประสบของพระองค์ถึงมาเมืองเบเรียสนะครับ 그들은 편견 없이 그 말씀을 그대로 받아들였습니다. เขานั้นจะยินดีต้อนรับที่พระวจนะของพระเจ้าให้กับเขา 내가 가지고 있던 생각이나 그런 어떤 편견에 사로잡혀 있지 않았습니다. เขาไม่ได้ดำรงที่ความรู้ของเขานะครับ 말씀을 받을 때 이 말씀 저 성도가 들어야 할 말씀이다라고 판단하지 않았습니다. หมายความว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจว่าคำข้อนี้คนที่รับคนนั้นก็ไม่ใช่นะครับ 베레아 사람들은 간절한 마음으로 말씀을 받았습니다. เขานี่อยากจะต้องการขอร้องขอทูลขอและเตรียมหัวใจที่ทูลขอพระเจ้าจริงๆนะครับ 그들은 준비된 마음과 열심이 있었습니다. เขาเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วแน่ความสัตย์ซื่อด้วยนะครับ 그들은 말씀에 대한 어떤 뜨거움과 사모함이 있었습니다. เขานี่จะมีดื้อร้อนและรักพระวจนะของพระเจ้านะครับ 마치 목마른 사슴이 물을 찾듯 간절한 마음으로 말씀을 구했습니다. คือเขาว่ามีสัตว์ที่หิวน้ำมากและเขาจะแสวงหาน้ำนะครับเหมือนที่เขาจะต้องการมากนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับ 베레아 사람들은 이것이 그러한가 하여 날마다 성경을 상고하였습니다. เขาจะเผาเดียวทุกวันและสิ่งที่เขาได้รับการพระวจนะของพระเจ้านะครับ 성경에서 그 말씀하고 있는 뜻이 무슨 뜻인가 알아보려고 노력했다는 เขา 것입니다. ต้องการรู้ว่าคำนี้มีความหมายอะไรกับเรายังไงที่เขาพยายามต่อสู้เรียนนะครับ 그들은 말씀을 받을 때에 과연 이 말씀이 그러한가? 라고 성경을 직접 열어서 살펴봤다는 것입니다. คือเมื่อเขาฟังเทศนาแล้วและคำนี้นี่ตรงข้ามกับคำของพระเจ้าไหมหรือเขาจะสอบสวนด้วยนะครับ 이 부분이 베레아 사람들에게 가장 본받을 만한 것입니다. อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นแบบที่ดีควรจะเราสมควรจะเรามีเกิดขึ้นด้วยนะครับ 일시적인 것이 아니라 그들은 꾸준히 성실하게 묵상하였습니다. ไม่ความว่าเขาไม่ได้ชั่วคราวนะครับเขาจะต่อที่ให้เป็นขยันนะครับ 날마다의 어떤 성경 묵상이 영적인 습관이 되었습니다. เขาอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนั้นเป็นการติดตัวไว้ชีวิตของเขาในไฟวิญญาณนะครับ 우리의 믿음의 자신은 어떻습니까? ดังนั้นชีวิตของเราต่อให้กับความเชื่อนั้นเป็นยังไงบ้างครับ 데살로니가에서 구원의 역사가 있었던 것처럼 เมื่อเป็นที่เกิดขึ้นจากความรอดในเมืองเทสโลนิกา 베레아에서도 구원의 역사가 일어났습니다. เช่นเดียวกันก็ขึ้นในเมืองเบเรียสด้วยนะครับ 그 중에 믿는 베레아 유대인들이 구원을 받았습니다. คือมีบางคนที่เช่าอยู่ในเมืองเบเรียสได้รับการความรอดนะครับ 또 베레아의 헬라의 귀부인들도 구원받았습니다. พอมีบางคนที่ชาวต่างชาติเป็นยิ่งที่คนสำคัญที่เช่นเดียวกันนะครับ 베레아의 헬라의 남자들도 구원받았습니다. คือว่ามีบางคนเป็นผู้ชายด้วยนะครับ 17장 13절에 보면은 그러나 데살로니가에 믿지 않는 유대인들을 하나님의 말씀을 베레아에서도 전한다는 소식을 들었습니다. คือว่ามีคนที่
คนที่เช่าอยู่ในเมืองเทสโลนิกาเขาได้ยินว่าพวกอาจารย์เปาโลประกาศที่ให้เมืองเบเรียสด้วยนะครับ 그들은 베레까지 쫓아와서 무리를 움직여 소동시켰습니다. และเขานั้นจะติดตามพวกอาจารย์เปาโลและไปที่นั่นและทำลายด้วยนะครับ 형제들이 곧 바울을 보내서 바다까지 가게 했습니다. และเมืองเบเรียสนั้นพี่น้องในธรรมิกชนเบเรียนั้นส่งไปให้พวกอาจารย์เปาโลถึงที่ทะเลนะครับ 17장 15절에는 바울을 인도하는 사람들이 바울을 데리고 아덴까지 이르렀습니다. และผู้ที่ช่วยนำพวกเปาโลนะครับถึงที่เมืองอาเธนนะครับ 이런 결론을 말씀하자면은 ก็สรุปได้แล้วว่านะครับ 즉 데살로니가와 베레아 교회의 믿음을 본을 통해서 คือว่าโดยทางความเชื่อเมืองเทสโลนิกาและคริสตจักรเทสโลนิกาและคริสตจักรเบเรียสนั้น 데살로니가 교회는 마게도냐와 아가야에 있는 모든 믿는 자의 본이 되었습니다. ก็พูดถึงที่คริสตจักรเทสโลนิกานั้นเป็นที่เบียงที่ดีในแคว้นมาเกโดเนียและอาคายัสนะครับ 데살로니가 전서 1장 8절에는 주의 말씀을 사모하는 소문이 데살로니가 전 지역에 퍼졌습니다. เขานี่รักพระวจนะของพระเจ้านั้นจะให้ถึงที่กระจัดกระจายทั่วแคว้นเทสโลนิกานะครับ 마게도냐와 아가야까지 널리 퍼졌습니다. คือเครื่องนั้นเป็นถึงที่เป็นอาคายัสและมาซิโดเนียด้วยนะครับ 하나님을 향하는 믿음의 소문이 데살로니가뿐만 아니라 인근의 각 나라까지 널리 퍼졌다는 것입니다. ความเชื่อที่พี่น้องธรรมิกชนที่นั้นจะให้ได้จะเป็นหลายที่หลายเองกระจายไปนะครับ 베레아 교회는 간절한 마음으로 말씀을 받았습니다. คือถึงที่จะเบเรียสนั้นนะครับเขาจะรับพระวจนะของพระเจ้าที่จริงๆนะครับ 이 말씀이 그러한가 하고 날마다 성경을 상고하였습니다. เขาจะเพิ่มเดียวทุกวันนะครับ 그들은 하나님의 말씀을 받을 때에 사람의 말로 받지 않고 하나님의 말씀으로 받았습니다. แม้เขานั้นจะรับคำสอนที่มาจากที่อื่นนะครับเขารับว่าอันนี้เป็นพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นคำพูดของมนุษย์ 태국과 라오스에서 오신 형제 자매님들 ก็พี่น้องที่มาจากเมืองไทยและประเทศเรานะครับ 태국 지역교회가 라오스 지역교회가 믿음의 역사와 사랑의 수고와 소망의 인내가 있기를 기도합니다. ข้าพเจ้าอยากให้อธิษฐานเพื่อทั้งคริสตจักรท้องถิ่นที่ประเทศไทยและประเทศลาวนะครับคือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความเชื่อและการบริบัติของความรักและอดทนของความหวังด้วยนะครับ 데살로니가 교회가 인근의 여러 나라에 널리 퍼졌듯이 คือว่าการที่ประวัติศาสตร์ความเชื่อของเทสโลนิกาจะให้ถึงกระจายแคว้นที่นั่นนะครับ 태국에 있는 지역교회와 라오스에 있는 지역교회의 소문이 믿음의 소문이 태국과 라오스뿐만 아니라 인접해 있는 여러 나라와 그리고 한국 그리고 세계 도처에 널리 퍼지기를 기도합니다. ข้าพเจ้าอยากให้อธิษฐานเรื่องเราทั้งประเทศไทยและประเทศลาวนั้นจะให้ความเชื่อที่ดีให้ได้ยินแม้แต่เกาหลีและทั่วโลกด้วยนะครับ 간절한 마음으로 말씀이 그러한가 날마다 성경을 상고하시기 바랍니다. อยากให้พี่น้องทุกท่านที่เฝ้าเดียวทุกวันและความล้ำลึกและลำพึงพระวจนะของพระเจ้าด้วยนะครับ
하나님의 말씀을 받을 때 하나님의 말씀으로 받기를 원합니다. อยากให้มีคำสอนที่มาจากเทศนาคือได้รับการที่เหมือนอย่างพระวจนะของพระเจ้านะครับ 우리가 말을 할 때 하나님의 말씀을 하는 것 같이 하기를 바랍니다. แม้ว่าคำพูดของเรายังเหมือนพระเจ้าตรัสกับเรานะครับ 우리가 봉사할 때 하나님의 공급하시는 힘으로 하시기를 바랍니다. แม้เราปฏิบัติของเราในทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้เรานะครับ 저는 เหมือนที่พระเจ้าประทานให้เรา 첫 번째 빌립보에서 일어난 구원의 역사와 คือว่าอย่างแรกคือเป็นเกิดขึ้นในความรอบที่เมืองฟิลิปปี 데살로니가에서 있었던 구원의 역사, และเทสโลนิกา 베레아 어떤 성도들의 믿음 และความเชื่อที่เป็นเมืองเบเรียส 살펴보면서 제 자신을 먼저 돌아보게 되었습니다. เมื่อสังเกตดูทั้งสามเมืองนั้นจะให้พิจารณาของตนด้วยนะครับ 그동안 경청해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณ 감사 ที่ 마치겠습니다. ขอบคุณที่จะฟังคำเป็นหวานของเรานะครับ